สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้อิงมากับคลิป Empty Skincare ที่ใช้จนหมดครึ่งปีแรกของปี 2025 นะครับปีนี้เนี่ยอิงกลับมาลองสกินแคร์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีหลายตัวมากที่เจอแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆทั้งจากมุมมองของส่วนผสมแล้วก็ผลลัพธ์หลังจากใช้เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่ดูช่องนี้เป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าในวิดีโอ Empty ของอิงทุกครั้งเนี่ยอิงจะมีเซกเมนต์นึงที่สอนวิธีการแยกขยะสกินแคร์ที่ใช้หมดแล้วเพราะส่วนตัวเนี่ยอิงเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการรีไซเคิลแล้วก็ต่ออายุขยะพลาสติกมากๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอิงก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้หันมาสนใจเรื่องนี้มากขึ้นจนล่าสุดเนี่ยอิงได้มีโอกาสเป็นตัวแทนฝ่ายเอกชนแล้วก็ผู้ประกอบการในการช่วยร่างกฎหมายการแยกขยะแล้วก็การผลักดันในระดับชาติเลยเป็นสิ่งที่อิงภูมิใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยที่ทำให้อิงเนี่ยได้มีโอกาสนั้นนะครับแต่กลับมาที่เรื่องสกินแคร์กันก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าเพื่อนๆทุกคนเข้าใจคำว่า full circle ไหมครับความหมายมันก็คือหลังจากที่เราได้ผ่านการเดินทางผ่านการเติบโตแล้วก็เรียนรู้หลายๆอย่างเนี่ยแต่อีท่าไหนไม่รู้แหละเราพบว่าตัวเองเนี่ยกลับมายืนอยู่ที่จุดเริ่มต้นเดิมใหม่อีกครั้งผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปเนี่ยต้องใช้คำว่า full circle จริงๆแบรนด์นี้เนี่ยเกิดมากับช่องพลิกหลังกล่องเลยนะครับแล้วก็ผ่านมา5ปีแล้วเนี่ยเรากลับมาที่จุดเดิมด้วยกันแต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วแบรนด์ก็ไม่เหมือนเดิมอิงก็ไม่เหมือนเดิมนะครับหลายๆคนอาจจะพอเดาได้แล้วว่าอิงพูดถึงแบรนด์ไหนอยู่ใช่แล้วเซงกะนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอิงเป็นเสียงหนึ่งในวงการที่วิพากษ์วิจารณ์เคลนเซอร์ที่มีค่า pH สูงมาโดยตลอดเพราะอย่างที่เด็กหน้าห้องหลายๆคนน่าจะรู้กันดีแล้วป่านนี้นะครับก็คือเคลนเซอร์ที่มีค่า pH สูงเนี่ยสามารถรบกวนเกราะป้องกันผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเสียสมดุลได้ในที่สุดวันนี้เนี่ยเซงกะเขาก็ได้รับฟังผู้บริโภคแล้วรับฟังอิงด้วยเช่นกันนะครับเขาออกตัวเซงกะ Perfect Whip Low pH Calming Cica สูตร pH friendly ที่ช่วยให้เกราะป้องกันผิวดูแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ปลอบประโลมผิวที่บอบบางแพ้ง่ายถ้าใครจำได้เนี่ยจากวิดีโอก่อนอิงใช้เครื่อง Corneometer ของเราวัดนะครับพบว่าตัวเนี้ยใช้แล้วผิวไม่แห้งจริงๆอิงบอกไปในวิดีโอว่าเซงกะพลาดมากที่ไม่ได้จ้างอิงเป็นพรีเซนเตอร์สิ่งนี้ซึ่งเดือนก่อนทุกคนเขาทักมาจริงๆเอาจริงๆเลยนะชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยว่าคำเหล่านี้จะถูกเอ่ยออกจากปากตัวเองเซงกะส่งของมาให้และถามว่าคุณอิงอยากรีวิวไหมคะฮะมันเกิดอะไรขึ้นนี่โลกจะแตกพรุ่งนี้หรือเปล่าถ้าแบรนด์กล้าทักมาอีกก็กล้าลองนะครับก็เลยให้โอกาสแล้วก็ใช้จนเกือบหมดแล้ว1หลอดนะครับผลก็คือมันดีเกินคาดมากทุกคนเป็น everyday cleanser ใช้ทุกวันได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับผิวไม่แห้งตึงช่วงที่ผิวเป็นสิวหรือระคายเคืองหรือไปออกแดดอะไรมาก็สามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเขาใช้สารทำความสะอาดกลุ่มอ่อนโยนนะครับอย่างเช่นตัว betaine taurate แล้วก็ glutamate เป็นเบลนด์ที่ดีมากๆนะครับไม่ได้แรงจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้เบาจนไม่สามารถทำความสะอาดได้ทำความสะอาดผิวได้หมดจดโดยที่คงความอ่อนโยนแล้วก็ความชุ่มชื้นไว้ในนี้เขามีเบนทาไนท์ด้วยนะครับเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินได้ตอบโจทย์ใครรู้ไหมคนที่ชอบความรู้สึกของการล้างแล้วรู้สึกสะอาดมากๆแต่ในนี้เขาก็ใส่กลีเซอรินมาเป็นส่วนผสมที่2เลยนะครับคือปริมาณนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเพื่อพยายามเคาน์เตอร์หรือว่าลดความแห้งที่อาจจะเกิดจากตัวเบนทาไนท์ได้โดยรวมว่าเขาหาสมดุลได้ดีนะครับระหว่างการล้างให้สะอาดหมดจดแล้วก็การล้างให้ไม่แห้งตึงจนเกินไปล้างแล้วผิวยังชุ่มชื้นนุ่มๆอยู่เอาเป็นว่าถือว่าปิดตำนานอิงฟาดเซงกะอย่างเป็นทางการนะครับและนี่แหละครับคือความหมายของคำว่า full circle นะครับทุกคนลองเก็บไปใช้ได้นะครับ ตัวต่อไปที่ใช้หมดในช่วงนี้มีเรื่องเล่านิดนึงเหมือนกันเมื่อสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเองไปเที่ยวอังกฤษมานะครับแล้วก็ลืมเอา antiperspirant ไปก็เลยต้องไปเดินร้านขายยาหรือซูเปอร์นี่แหละไปหาตัวใหม่มาใช้ตอนแรกดูส่วนผสมก็คิดว่าน่าจะโอเคไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่าพอใช้ไปได้ 2-3 วันเท่านั้นแหละแพ้หนักมากนะครับผื่นขึ้นแบบแดงคันแล้วก็ทิ้งความคล้ำไว้นิดนึงด้วยก็เลยกลับไปที่ร้านขายยานะครับไปดูว่ามีตัวอื่นขายไหมอยากจะได้ตัวที่แบบอยู่ในเซฟโซนของเราตัวที่เคยซื้อที่ไทยใช้มาก่อนแล้วโอเคไม่มีปัญหาจำได้ว่าเคยแนะนำตัวของ Simple มาก่อนบนช่องนี้นะครับเขาเป็นแบรนด์อังกฤษก็เลยซื้อมาใช้นะครับแล้วล่าสุดก็เพิ่งใช้ต่อเนื่องจนหมดคอนเฟิร์มได้ว่ายังคงเป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายและกลิ่นรักแร้ตัวหนึ่งที่อิงชอบมาโดยตลอดแล้วก็ยังชอบอยู่จริงๆเขามีหลายสูตรนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตร Aloe Fresh หรือว่าสูตร Soothing นะครับเหตุผลที่ชอบนะอย่างแรกเลยคือเขาเป็น antiperspirant ไม่ใช่ deodorant เป็นความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยนะครับทุกคน antiperspirant เนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ใส่ส่วนผสมมาเพื่อระงับเหงื่อไม่ใช่ deodorant ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ
เน้นใส่น้ำหอมมาเยอะๆเพื่อกลบกลิ่นอย่างเดียวเหงื่อเป็นต้นเหตุของกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นอิงถึงชอบ antiperspirant เพราะว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอหรือว่าต้นน้ำจริงๆไม่ได้พยายามเอาน้ำหอมมาช่วยกลบแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการแพ้นะครับตัวนี้เขาใช้อลูมิเนียมคลอโรไฮเดรตนะครับเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะลงไปในรูขุมขนเราเพื่อทำให้เหงื่อเนี่ยมันมีความเหนียวแล้วก็ไหลออกมาได้ยากขึ้นสามารถคุมเหงื่อที่เป็นสาเหตุของกลิ่นได้ดีมากๆแล้วก็มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวเป็นส่วนผสมที่เหมาะมากๆที่จะใส่มาในผลิตภัณฑ์รักแร้นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณผิวหนังที่ค่อนข้างบอบบางแล้วก็ระคายเคืองแพ้ง่ายส่วนผสมมีแค่12ตัวนะครับซึ่งเรียบง่ายมากๆตรงตามคอนเซปต์หรือว่าชื่อแบรนด์ Simple เลยใครที่รักแร้คล้ำจากการแพ้หรือระคายเคืองใช้โรลออนหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแล้วแพ้จนเข็ดเหมือนอิงนะครับอิงว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ปลอดภัยมากๆตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อิงย้อนกลับไปใช้ถ้าจำไม่ผิดนะเคยรีวิวไปในวิดีโอ Best of 2022 ของ Influ และ Beauty Blogger คนอื่นๆคือตัว I'm from Mugwort Essence จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครจำได้นะอิงชอบ Moisturizer ในไลน์นี้มากๆเป็นตัว I'm from Mugwort Cream นะครับตัวนั้นเนี่ยเคยอยู่ใน Favorite of the Year ของอิงน่าจะปี 2020 หรือ 2021 เนี่ยแหละแต่เมื่อต้นปีเนี่ยมีอาทิตย์หนึ่งที่หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับไปทำหัตถการมาไปออกแดดมาแล้วก็ใช้วิตามิน A หลายครั้งมากกว่าปกติในอาทิตย์นั้นหน้าแก้มนี่แบบแดงลอกแสบมากๆเลยนึกขึ้นได้ว่าในไลน์เนี้ยเขาก็มีผลิตภัณฑ์ Essence เหมือนกันน่าจะเอามาเสริมรูทีนปัจจุบันได้ง่ายช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นที่เสียหายไปจากการใช้กรดเยอะๆได้ส่วนผสมหลังกล่องเนี่ยเขาเขียนไว้แค่ตัวเดียวเลยนะครับนั่นก็คือสารสกัดจากจิงจูฉ่าย 100% แชร์จากมุมมองผู้ผลิตละกันนะครับอิงว่าในเนี้ยมันก็น่าจะมีส่วนผสมอื่นๆด้วยแหละน้ำสารทำละลายอาจจะมีสารก่อเนื้อด้วยก็ได้ส่วนผสมต่างๆที่ทำให้ผลิตภัณฑ์มันเสถียรไม่เสียง่ายนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยแต่กฎหมายเกาหลีจะแตกต่างจากที่อื่นๆนิดนึงนะครับตรงที่ว่าถ้าเกิดใส่สารสกัดจากธรรมชาติตัวหนึ่งมาเยอะพอเนี่ยสามารถใช้ตัวนั้นตัวเดียวเพื่อเคลมหลังกล่องได้เลยและใดก็ตามแปลว่าในตัวนี้เขาใส่สารสกัดจากจิงจูฉ่ายมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเป็นสารสกัดที่มีคุณสมบัติที่งานวิจัยชี้ว่าสามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆอย่างที่อิงก็เคยสัมผัสมาด้วยตัวเองกับตัว Moisturizer จากไลน์นี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาก็มีวิจัยแบบ in vivo ด้วยนะครับชี้ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากๆสำหรับใครที่คอนเซิร์นเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาเป็นวีแกนด้วยนะครับก็คือไม่ได้มีส่วนผสมอะไรที่ทำจากสัตว์ใส่มาในนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่อิงพูดถึงในวิดีโอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งใช้หมดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับก็คือตัว Cica Plus B5 Spray ของ La Roche-Posay ถ้าใครดูพวกวิดีโอ Shorts หรือว่า TikTok ของอิงเนี่ยจะเห็นว่าอิงแอบใช้ตัวนี้บ่อยมากๆในช่วงรูทีนตอนเช้าเพราะว่ามันใช้ง่ายมากใครที่เป็นคนผิวผสมหรือผิวมันนะครับชอบคอนเซปต์ของ La Roche-Posay Balm B5 แต่ตัวเองไม่สามารถใช้ได้เลยเพราะว่าผิวมันเกินไปเนี่ยไม่ต้องมีโฟโมอีกต่อไปนะครับเพราะว่า La Roche-Posay เขามีตัวนี้เหมือนกันส่วนผสมเนี่ยคล้ายกันมากนะครับอย่างแรกเลยคือมีกลิเซอรินเป็นส่วนผสมที่2แล้วก็มีโพรเพนไดลส่วนผสมที่3ตัวนี้เป็น humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวได้ดีมากๆนะครับส่วนผสมที่4คือแพนทานอลนะครับวิตามิน B5 ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็มี Madecassoside เป็นส่วนประกอบสำคัญของใบบัวบกช่วยปลอบประโลมผิวเพิ่มเติมและส่วนตัวอิงชอบฟอร์แมตสเปรย์มากๆเลยนะครับรู้สึกว่ามันใช้ง่ายแล้วก็สะดวกตอนเช้าบางวันเนี่ยข้ามขั้นตอน moisturizer ไปเลยนะครับฉีดแค่ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยกันแดดระหว่างวันถ้าไปออกแดดมารู้สึกว่าผิวระคายเคืองอักเสบต่างๆเนี่ยก็ให้ฉีดตัวนี้ลงไปได้เลยต่อไปเป็นสินค้าที่ไวรัลมาสักพักหนึ่งแล้วเช่นกันนะครับตัว Tower 28 SOS Daily Rescue Facial Spray เป็น Hypochlorous Acid Spray Hypochlorous Acid เนี่ยเป็นส่วนผสมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เม็ดเลือดขาวของเราผลิตเองอยู่แล้วเพื่อใช้ต่อสู้การอักเสบต่างๆในร่างกายคุณสมบัติเขาเนี่ยเยอะมากนะครับอย่างแรกเลยคือเป็น antimicrobial แล้วก็ antibacterial agent นะครับพูดง่ายๆก็คือเขาสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายได้รวมถึงตัว C acne ที่ทำให้เกิดสิวได้ด้วยนะครับอย่างที่2คือเขา anti inflammatory นะครับหรือว่าเป็นตัวที่ช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการอักเสบได้ดีนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถช่วยเรื่อง wound healing หรือว่าทำให้แผลหายได้เร็วขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะความสามารถครอบจักรวาลเนี่ยแต่โอกาสการระคายเคืองของเขาต่ำมาก Hypochlorous Acid เนี่ยจริงๆไม่ใช่ส่วนผสมใหม่เลยนะครับมนุษยชาติเนี่ยใช้กันมาเป็น100 ปีแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่1ใช้รักษาพวกแผลบาดเจ็บของทหารแต่น้องเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ formulate หรือว่าเอามาทำสกินแคร์ได้ยากมากไม่คงทนต่ออะไรเลยนะครับนิดๆหน่อยๆก็เสื่อมสภาพได้เร็วแล้วก็น้องเนี่ยไม่เข้ากับส่วนผสมอื่นๆเลยใส่คู่วิตามิน C วิตามิน A อะไรต่างๆไม่ได้เลยนะครับจนเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับถึงเริ่มมีการพัฒนาตัวส่วนผสมตัวนี้ให้มันคงทนยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ง่ายมากขึ้นเราเลยเริ่มเห็นในผลิตภัณฑ์อย่างเช่นสกินแคร์กันแล้วตัวนี้เนี่ยอิงจะพกเวลาไปออกกำลังนะครับไปแบบวิ่งในสวนหรือว่าเหงื่อออกไม่มีเวลามานั่งล้างหน้าใหม่อีกรอบนึงนะครับก็จะฉีดตัวนี้ลงไปก่อนเลยอย่างน้อยๆเขาเข้าไปช่วยคุมไม่ให้แบคทีเรียมันเจริญเติบโตบนหน้าของเราแล้วเขาได้รับการรับรองจากพวกองค์กรโรคผิวหนังต่างๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น National Eczema Association
Foundation National Rosacea Society นะครับแล้วก็ National Psoriasis Foundation พูดง่ายๆก็คือวงการผิวหนังอักเสบทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันหมดเลยเพื่อบอกว่าสิ่งนี้สามารถช่วยได้เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวอักเสบระคายเคืองมากๆแต่สำหรับใครที่ใช้เนี่ยอิงอยากจะเตือนไว้เหมือนกันนะครับว่าให้ลงตัวนี้ก่อนแล้วให้น้องเนี่ยซึมให้แบบเสร็จเรียบร้อยก่อนเลยรอสักประมาณ5 หรือ 10 นาทีค่อยลงสกินแคร์อื่นๆเพราะอย่างที่บอกนะครับส่วนผสมตัวนี้เขาไม่ค่อยเข้ากับส่วนผสมอื่นๆเท่าไหร่ถ้าน้องๆเจอกันเนี่ยอาจจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงก็ได้ตัวต่อไปที่รู้ว่ายังใช้ไม่หมดแต่ถ้าไม่พูดตอนนี้ก็คงไม่ได้พูดแล้วนะครับเพราะว่าใช้มานานมากแล้วมันไม่หมดสักทีคือกะให้ส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานใช้ต่อเลยหรือไง Bioderma Atoderm the douche the douche นะครับเจลอาบน้ำที่ไซส์ใหญ่ที่สุดที่อิงเคยใช้มาในชีวิตนี้เลย1 ลิตรนะครับอิงเป็นคนที่ชอบ shower oil อยู่แล้วนะครับเพราะเป็นคนที่ผิวตัวแห้งเพื่อนๆทุกคนจะเคยเห็นอิงแนะนำตัว Eucerin shower oil อยู่บ่อยๆแต่เมื่อหลายเดือนก่อนเลยเนี่ยอิงไปเจอ content creator ส่วนผสมอีกคนนึงนะครับที่เขาแนะนำตัวนี้มาให้เขาบอกว่าเพิ่งเข้าไทยนะครับก็เลยออกไปซื้อมาลองใช้ดูจริงๆตัวนี้รู้สึกเหมือนทาออยล์บนผิวนะแต่ว่าถ้าดูส่วนผสมเนี่ยมันไม่ใช่ออยล์เขาเป็น cleanser ที่ใช้ระบบ surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดเหมือนกับ cleanser ทั่วไปนะครับมีพวก pectin glucoside แล้วก็ cocoa amphor acetate แต่ถ้าดูดีๆเนี่ยส่วนผสมที่2ของเขาคือ glycerin humectant คนดีคนเดิมที่พวกเราทุกคนรักอยู่แล้วนะครับเขาใส่มาให้เยอะมากเนื้อเนี่ยมันเลยรู้สึกลื่นๆเคลือบผิวนะครับล้างแล้วชุ่มชื้นเหมือนใช้ออยล์ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ครั้งแรกแล้วจะอินหรือจะชอบนะครับแต่ถ้าใช้ต่อเนื่องแล้วลองเปิดใจดูเชื่อเลยว่าคนที่มีผิวแห้งเนี่ยจะชอบมากเลยต่อไปที่เพิ่งใช้จนหมดนะครับก็คือตัวอย่างวิตซีของอิงกุตัวนี้พัฒนานานมากทุกคนที่ติดตามอิงมานานจะรู้ว่าอิงเป็นคนที่ไม่ได้อยากจะทำเซรั่มวิตซีเลยเพราะไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับในตลาดมันมีให้เลือกเยอะมากไม่รู้ว่าเราจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้าง Impact อะไรที่เป็น Core Value ของอิงกุให้กับวงการวิตซีได้ไหมแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้มันทับลายกับสินค้าอิงกุอื่นๆที่เคยทำมาแล้วอย่างเช่นตัว Brightening Crystal นะครับคือถ้าออกวิตซีแค่เพื่อออกวิตซีเนี่ยมันเป็นการสร้างขยะให้วงการแล้วก็ให้โลกมากๆแต่ตั้งแต่ต้นปีนี้มาเนี่ยอิงเจอส่วนผสมหนึ่งที่รู้สึกว่าคนไทยต้องได้ใช้สิ่งนี้อ่ะยังไม่มีใครใช้แต่วิจัยมันแบบเอาเป็นว่ามันแตกต่างมากๆแล้วก็คิดว่ามันจะเหมาะสมและเป็นประโยชน์มากๆกับคนไทยทุกคนตัวนี้ยังอยู่ในขั้นตอนเก็บ stability testing อยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ดีวิตซีเป็นส่วนผสมที่ดีว่าสุดๆโดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็เสื่อมสภาพได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขหรือว่าอยากจะให้มั่นใจก่อนว่าจะไม่เกิดปัญหาละกันยังไงก็รอติดตามได้นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเร็วๆนี้เท่าไหร่หรอกต่อไปเป็นอาหารเสริมที่กินหมดในปีนี้นะครับ Helio White นะครับอันนี้จะเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นที่อิงไปซื้อตุนมาเยอะมากใช้สารสกัดของ Polypodium Leucotomus Extract นะครับเป็นตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะในเรื่อง brightening แล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆหลายๆคนจะเคลมว่าสิ่งนี้เป็นวิตามินกันแดดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลองไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ค่า SPF แค่ประมาณ 3-8 เท่านั้นพูดง่ายๆว่าไม่สามารถใช้ทดแทนกันแดดได้แต่สามารถกินเพื่อเสริมการป้องกันได้เท่าที่อิงเข้าใจนะแต่ว่าถ้าเกิดใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ช่วยมาคอนเฟิร์มหรือ double check ให้อีกทีก็ได้ในนี้เขาใส่ Polypodium หรือว่าสารสกัดใบเฟิร์นตัวนี้มาในปริมาณ240 มิลลิกรัมต่อเม็ดเขาให้กินวันละ2 เม็ดก็จะได้เป็น480นะครับซึ่งก็ตรงตามงานวิจัยของสารสกัดตัวนี้กินหมดมา2 กระปุกแล้วนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไปเที่ยวเรือสำราญไปเที่ยวทะเลแบบเยอะมากก็เลยยังพูดถึงผลลัพธ์ไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าพูดได้ว่าระหว่างที่เที่ยวทะเลเนี่ยก็สบายใจมากขึ้นละกันที่ใช้ทั้งตัวนี้แล้วก็กันแดดควบคู่กันต่อไปคือไม่ใช่สกินแคร์นะแต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับผิวนะครับแล้วก็รู้สึกประทับใจฝักบัวกรองน้ำมาทุกคนเรื่องมีอยู่ว่าเพื่อนอิงที่จบมัธยมด้วยกันเป็นคนเกาหลีเขาไปอยู่เกาหลีแล้วเขาก็กลับมาเยี่ยมนางซื้ออันนี้มาฝากนะครับบอกว่าเป็นห่วงหรือเหยียดก็ไม่รู้แหละ แต่นางบอกว่านางมาไทยทีไรจะต้องใช้สิ่งนี้เพราะว่าใช้ปุ๊บเนี่ยดำปิ่ๆเลยภายในแบบแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนี่ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแหมมันจะอะไรขนาดนั้นเพื่อนคนนี้ชาตินิยมสูงมากด้วยนะครับแหมเธอจะมาหลอกขายอะไรฉันหรือเปล่าแต่เมื่อต้นปีนี้เนี่ยไปภาคเหนือนะครับแล้วก็ลองพกสิ่งนี้ไปด้วยเพราะว่าสังเกตตัวเองว่าทุกครั้งที่กลับมาจากการเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยจะสิวเห่อตลอดเลยตั้งคำสันนิษฐานว่าหรือว่ามันเกิดที่น้ำที่เราใช้อาบหรือเปล่าสรุปคือมันดำจริงทุกคนแล้วดำแบบน่ากลัวมากเดี๋ยวอิงจะขึ้นคลิปไว้ให้ดูอันนี้คือหลังจากอาบแค่2 ครั้งเท่านั้นนะครับขนลุกเลยแบบมันเห็นเศษดินเศษอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยข้างในอ่ะบ้านในกรุงเทพพอลองเอามาใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดำเท่านั้นนะครับเพราะว่าในบ้านอิงก็มีเครื่องกรองน้ำใหญ่ๆอยู่แล้วแต่หลังจากนี้บอกเลยว่าอิงจะมีตัวนี้ติดบ้านไว้นะครับแล้วจะพกไปทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดหรือว่าไปที่ไหนก็ตามที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่แถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันเพราะว่าสิ่งนี้ใช้หมดมา
เกิน10ขวดแล้วแน่นอนเป็นแชมพู Vichy Dercos สูตรที่เขาบอกว่าช่วยเรื่องผมร่วงได้ถามว่าอิงหวังผลกับสิ่งนี้ในการช่วยให้ผมเนี่ยมันกลับมาใหม่หรือเปล่าคงไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะสิ่งนี้เป็นผลิตภัณฑ์ล้างออกมันอยู่บนหนังศีรษะเราแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วอิงก็ใช้ยากินยาทาอื่นๆที่หมอจ่ายให้อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อิงสังเกตตัวเองแล้วกันนะครับว่ามีความกลัวไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคนอื่นๆที่มีปัญหาผมร่วงกลัวเหมือนกันไหมนะคือเราไม่มั่นใจว่าแชมพูตัวไหนใช้แล้วจะทำให้ปัญหาผมร่วงมันแย่ลงหรือเปล่าส่วนตัวอิงเลยมาลงเอยที่ตัวนี้นะครับเพราะอย่างน้อยเขาใช้สารทำความสะอาดที่ไม่รุนแรงนะครับไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองหรือว่าอาการอักเสบหนังศีรษะเพิ่มเติมแล้วแบรนด์เขาก็วิจัยมาบ้างแล้วนะครับว่าสามารถทำให้ผมร่วงเนี่ยมันดีขึ้นได้อย่างที่บอกไปส่วนตัวก็ตั้งคำถามละกันกับเคลมเหล่านี้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็พอสบายใจได้นะครับว่ามันไม่น่าจะทำให้ปัญหาแย่ลงหรอกเป็นเหมือนกับเซฟโซนให้อิงละกันซึ่งอิงว่ามันก็เหมาะมากๆกับการใช้ควบคู่ยาหรือว่าเซรั่มหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลีฟออนที่ตัวนั้นอะเราน่าจะหวังผลเรื่องผมร่วงมากกว่าอยู่แล้วอันนี้ก็คือลอจิกที่ส่วนตัวอิงใช้กับตัวนี้ละกันเอาละครับและนี่ก็คือ MG ของอิงครึ่งปีแรกของปี 2025 นะครับแน่นอนว่าการแยกขยะแล้วก็การรีไซเคิลน้องๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราดูแลสุขภาพผิวหน้าแล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพของโลกของเราด้วยซึ่งอิงพูดมาเสมอเลยนะครับว่าการสร้างนิสัยการแยกขยะการรีไซเคิลต่างๆเนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดมากๆเลยทำไปเรื่อยๆเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องสนุกด้วยซ้ำอิงก็เคยมีคลิปแนะนำวิธีการสังเกตวัสดุต่างๆวิธีการแยกขยะแล้วก็แนะนำโครงการที่สามารถส่งไปได้หลายคลิปแล้วนะครับสามารถไปกดดูได้เลยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับอาจจะให้มุมมองอะไรใหม่ๆหรือว่าป้ายยาอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้และเช่นเคยผลิตภัณฑ์ทุกตัวเดี๋ยวอิงจะพยายามหาลิงก์แล้วก็ใส่ร้านค้าไว้ให้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้อิงด้วยและสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย